วันนี้จะมารีวิวอาหารแมวแม็กซิม่าจากที่เลี้ยงน้องหลายตัวนะคะ บอกเลยว่าถูกใจมากๆเพราะน้องกินเกลี้ยงชามไม่เหลือเลยค่ะ จุดเด่นคือทำจากเนื้อแกะเนื้อปลาแท้ ไม่ผสมกากถั่วหรือแป้ง เนื้อเม็ดหอมน้องยิ่งชอบ กินแล้วสังเกตได้ว่าขนฟูนุ่ม สุขภาพดี เงางามเป็นก้อนเก็บง่ายไม่เหม็นค่ะ อีกอย่างสูตรนี้ช่วยลดก้อนขนหรือแฮร์บอลได้ด้วย และยังมีกรดไขมันโอเมก้า 3 และ 6 จากน้ำมันปลากับน้ำมันดอกทานตะวันบำรุงทั้งผิวและสุขภาพข้างในครบเลย ที่สำคัญราคาก็ไม่แรงคุ้มมากๆ ใครเลี้ยงแมวต้องลองแม็กซิม่าค่ะ